หลังจากพายุเข้านะคะ เมื่อกี้นี้ดูนะคะมะม่วงนะคะร่วงเกลื่อนเลยนะคะ ที่บ้านนะคะ ตรงนี้เกลื่อนเลยโอ้น่าเสียดายนะเนี่ยดูนะคะ เยอะมากพายุมานะคะ เมื่อกี้นี้พอพายุไปแล้วดูเศษมะม่วงต้นมะม่วงก็ล้อมบ้านเลยร่วงหมดเลยเสียดายนะคะเนี่ยมีแต่ลูกใหญ่ๆ